เราเป็นพุทธศาสนิกชนก็คือเราเป็นพุทธศาสนิกชนซึ่งเอาพระเจ้าไว้เหนือหัวและลัทธิหมายถึงอะไรและลัทธิเชื่อมจิตหมายถึงใครและเราไม่ได้กล่าวตนว่าพวกเราเป็นลัทธิแบบนี้ถือว่าเป็นการกล่าวอ้างว่าพวกเราเป็นลัทธิยังคงเป็นประเด็นร้อนอย่างต่อเนื่องกรณีน้องไนท์เชื่อมจิตล่าสุดทางเชื่อมจิตได้ออกแถลงการตั้งคำถามไปยังสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติหลังข้องใจข้อความในหนังสือของมหาเถรสมาคมเนื่องจากมีการใช้คำว่าลัทธิและลัทธิเชื่อมจิตพาดพิงจึงอยากทราบว่าพูดแบบนี้หมายถึงใครกันแน่งานนี้ร้อนถึงทนายอนันต์ชัยชัยเดชประธานมูลนิธิทนายกองทัพธรรมออกโรงชี้แจงแทนสำนักพุทธแบบดุเดือดเลยทีเดียวระบุว่ามีประกาศจากเจ้าลัทธิเชื่อมจิตผมอ่านแล้วขออนุญาตตอบคำถามแทนประชาชนและสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติแบบนี้ครับ 1. เราเป็นพุทธศาสนิกชนซึ่งเอาพระพุทธเจ้าไว้เหนือหัวกล้าประกาศว่าเป็นพุทธศาสนิกชนแต่พฤติการกลับตรงข้ามการกล่าวอ้างถึงพระพุทธเจ้าในสิ่งที่พระองค์ไม่ได้ตรัสไว้ชาวพุทธเราเรียกว่าตู่พระพุทธพจน์หมายถึงการกล่าวอ้างหรือทึกทักเอาของผู้อื่นว่าเป็นของตัวพระพุทธพจน์หมายถึงคำที่พระพุทธเจ้าตรัสสั่งสอนทั้งที่เป็นร้อยกรองซึ่งเรียกว่าคาถาและที่เป็นร้อยแก้วการตู่พระพุทธพจน์จึงหมายถึงการกล่าวอ้างคำที่มีใช่พระพุทธพจน์ว่าเป็นพระพุทธพจน์ดังนั้นที่กล่าวอ้างว่าเป็นลูกพระพุทธเจ้าก็ดีกล่าวอ้างพระสักยมุนีก็ดีกล่าวว่าเป็นพระอนาคามีลงมาเกิดก็ดีการเชื่อมจิตก็ดีการรู้เองก็ดีล้วนเป็นสิ่งที่ไม่มีปรากฏในพระสัตตันตปิฎก25เล่มพระวินัยปิฎก8เล่มและพระอภิธรรมปิฎก12เล่มรวม45เล่มบทไหนหน้าไหนบรรทัดไหนที่ยืนยันว่าพระองค์มีพระโอรสอีกคนนอกจากพระราหุลเถระที่นิพพานไปแล้วหรือกรณีพระอนาคามีลงมาเกิดอยู่ตรงไหนในพระสูตรบอกมาหน่อยสิระบุมาให้ชัดนะอย่าพูดไปเรื่อยเปื่อยถ้าอ้างว่าเป็นพุทธแต่ทำเยี่ยงนี้เขาเรียกพฤติการแบบนี้ว่าแฝงตัวมาเพื่อกร่อนและบ่อนทำลายโดยการกลืนและบิดเบือนพุทธพจน์เป็นภัยต่อพุทธศาสนาเถรวาทกฎหมายรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันระบุไว้ชัดเจนในมาตรา67วรรค2ช่วยไปดูด้วยนะฝ่ายกฎหมายลัทธิถ้าเอาพระพุทธเจ้าไว้เหนือหัวจริงจะกล้าบิดเบือนคำสอนเยี่ยงนี้หรือชาวพุทธทั่วโลกเขาสงสัยและถามมาก่อนออกประกาศใดๆให้ไปถามตัวเองก่อนปรึกษาแนวทางกันก่อนอย่าเบลองงแล้วออกมาประกาศที่ขัดหรือแย้งต่อพฤติการชาวพุทธเขาไม่เอาด้วย 2. ลัทธิหมายถึงอะไรเอาอย่างนี้นะครับถ้าไม่รู้จริงๆผมจะบอกให้ว่าการอ้างว่าเป็นพุทธศาสนิกชนซึ่งเอาพระพุทธเจ้าไว้เหนือหัวแล้วมีพฤติการที่ผมกล่าวไว้ข้างต้นไม่สามารถนำมาเป็นกรอบและอ้างได้ว่าเป็นชาวพุทธมันก็คือลัทธิหมายถึงความเชื่อหรือความคิดเห็นที่มีผู้นับถือปฏิบัติสืบเนื่องกันมายังไงล่ะถ้าไม่รู้ประวัติศาสตร์พุทธศาสนาในการต่อสู้กับการบิดเบือนพุทธธรรมคำสอนผมจะเล่าให้ฟังในอดีตเคยมีมาแล้วกรณีขบวนการบิดเบือนคำสอนและพระไตรปิฎกในสมัยโบราณโดยพุทธศาสนิกชนที่คุณอ้างว่าเป็นนี่แหละเขาเรียกลัทธินี้ว่าลัทธิอนาคตวงศ์สันนิษฐานว่าเกิดขึ้นในอาณาจักรล้านนาเป็นลัทธิต้นต่อการตัดหัวเผาตัวถวายเป็นพุทธบูชาสมัยกรุงศรีอยุธยายันต้นรัตนโกสินทร์ย้อนกลับไปในสมัยต้นกรุงรัตนโกสินทร์เมื่อกว่า200ปีก่อนก็เคยมีหลายคนกระทำเรื่องในทำนองดังกล่าวเพื่อถวายเป็นพุทธบูชาส่งผลให้คนในยุคนั้นยึดถือการสละชีวิตเพื่อบูชาพระรัตนตรัยแลกเอาพระนิพพานดังนั้นผมขอถามว่านี่เป็นการกระทำของคนที่อ้างว่าเป็นพุทธศาสนิกชนหรือไม่ทำไมโบราณจึงเรียกว่าลัทธิก็เพราะบิดเบือนพระไตรปิฎกไงล่ะเพราะฉะนั้นการอ้างว่าเป็นลูกพระพุทธเจ้าการเชื่อมจิตการอ้างรู้ด้วยตนเองบิดเบือนและตู่พุทธพจน์ทั้งสิ้นจะไม่เรียกว่าลัทธิเชื่อมจิตได้อย่างไรชาวพุทธอย่ายอมให้ลัทธินี้ดำรงอยู่ในสังคมเราเด็ดขาดโปรดเข้าใจตามนี้นะครับ
อย่าถามสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติเลยว่าทำไมเขาเรียกแบบนั้นพุทธศาสนิกชนทั้งประเทศเขาก็เรียกลัทธิเชื่อมจิตแม้แต่มติของมหาเถรสมาคมที่เป็นองค์กรปกครองสงฆ์สูงสุดยังปรากฏคำว่าลัทธิเชื่อมจิตในมติมหาเถรสมาคมล่าสุดที่เล่ามาเป็นเพียงตัวอย่างย่อๆยังมีตัวอย่างลัทธิอีกเยอะวันหลังเล่าให้ฟังอีกถ้ายังไม่เข้าใจ 3. ถามว่าลัทธิเชื่อมจิตหมายถึงใครถามแบบโง่ๆพุทธศาสนิกชนและประชาชนทั่วไปเขาก็รู้หมดว่าหมายถึงใครคงไม่ต้องไปถามสำนักพุทธแห่งชาติหรอกครับว่าหมายถึงใครแทนที่จะเปิดศึกกับพุทธศาสนิกชนทั่วประเทศสื่อมวลชนองค์กรปกครองคณะสงฆ์และหน่วยงานราชการโดยเฉพาะสำนักพุทธศาสนาแห่งชาติผมว่าหาเวลาไปปรึกษาหารือกันและหาทางลงดีกว่าท่านตอบคำถามสังคมไม่ได้สักข้อและก้าวล่วงกฎหมายบ้านเมืองแบบถลำลึกและดำดิ่งลงไปเรื่อยๆใช้สติและปัญญาหาทางออกอย่าทำลายตนเองพุทธศาสนาและสังคมไทยหน่วยงานรัฐไม่จำเป็นต้องไปกลัวและไปตอบคำถามอันไร้สาระนี้พุทธศาสนิกชนทั่วประเทศเขาไม่ได้กลัวเกรงพวกนี้และรวมพลังต้านลัทธิเทวดาตายจนถึงที่สุดเพื่อปกป้องพระพุทธศาสนาเต็มกำลังผมขอเตือนว่าบริสุทธิ์หรือไม่บริสุทธิ์ใจย่อมรู้แก่ตัวเองอย่าหลอกตัวเองแล้วเอาความเชื่อของพวกตนโดยใช้เด็กมาซอกกร่อนบ่อนทำลายพระพุทธศาสนาเถรวาทซึ่งเป็นสถาบันหลักของชาติเราอย่างเด็ดขาดมูลนิธิทนายกองทัพธรรมตอบแทนสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติท่านไม่จำเป็นต้องตอบเพราะมันไร้สาระครับมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ